นี้เราอยู่กันที่ Monster Aquarium กันนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศแล้วมาชมสัตว์ที่นี่กันนะครับว่ามันมีสัตว์ตัวอะไรกันบ้างงั้นเราไปชมกันเลยครับหอมครับวันนี้นะครับเราอยู่ในโซนกรงนกซึ่งในนี้มีนกแก้วหลายพันเลยโอ้น่ารักกันเนี่ยทางเข้าจะมีบัตรให้เราสามารถเอาบัตรตรงนี้ไปแลกกิจกรรมได้ซึ่งกิจกรรมก็มีป้อนอาหารนกป้อนอาหารม้าแคะตกปลามังกรถ่ายรูปกับงูถ่ายรูปกับสัตว์ต่างๆนะครับไม่จิกแน่นอนนั่งเลยค่ะมันมองอะ พี่มันหมุนคอได้ขนาดไหนครับพี่รอบเลยไหม เหมือนคนอะเปาะมันมากกว่าโค้ดนกคู่อะ ใช่ เฮ้ยนี่ถ้า360นี่มันเป็นพวก น่ารักอ่ะ เฮ้ย มันน่ารักอ่ะ เจ๊มันจับมันดิจับมัน มันจริงไม่เจ็บเขาให้ลุกเลยแต่นกลุกเลยปล่อยนะน่ารัก แต่เอามาเนี่ยมีตัวอะไรน่าเกลียดบ้าง น่ารักมากเลย ดีป๊อกันน่าเกลียดมอง น่าเกลียดด้วยอะไรเถอะ มองอะมองอะตามันโตมากเลยอะไม่เหมือนลูกแก้ว เราอยากเลี้ยงมีคนเลี้ยงก็แบบ ขอมือหน่อยครับ เริ่มมา มันก็ด่าน่ารักอ่ะ เราอยู่ในโซนของสัตว์เลื้อยคลานมันจะมีสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิดมีงูมีหนูมีเต่า แต่ว่าจะเป็นแบบไหนมันไม่ปกติแน่เราลองเดินเข้าไปดูกันเลยครับYou're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. โซนสัตว์น้ำแล้วนะเป็นสัตว์น้ำเหมือนสัตว์แปลกนะฮะก็จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยนะตามมาเรียกปลาชะโดนะฮะสามารถหาได้ที่ไหนวะ ตัวไหนปลาชะโดมึงตัวไหน นี่ไงเนี่ยนั่น ตัวไหนเอามึงชี้ตัวไหนมีหลายตัว ตัวไหนชะโดตัวไหน ชะโดทุกตัวแหละ มึงอย่าดีๆมันมีปลาชะโดกับปลาอะไร อะไรวะนี่แคช แล้วชะโดมึงอยู่ไหนชะโดมึง นั่น ตัวไห ไง น ชะโดกูน่ะ ตัวนี้เหรอ นั่นแหละไม่มีหนวดอ๋อแล้วมึงบอกทุกตัว ตัวก็ชะโดเหมือนกันแหละมันก็ปลาเหมือนกันแหละยาวเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
นของอควาเรียมนะครับซึ่งอควาเรียมในนี้ไม่เหมือนอควาเรียมที่ไหนเป็นอควาเรียมปลาน้ำจืดซึ่งมันจะมีปลาน้ำจืดต่างๆนานาบนรอบสวยมากเลยนะครับลองไปดูเลยครับนะครับก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่พบกับบรรยากาศดีๆและสัตว์ต่างๆนานาได้ที่นี่นะครับก็สนใจติดต่อด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ